อาหารหลายชนิดที่ในปัจจุบันเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีรับประทานกันเป็นประจำอาจเป็นอาหารที่มีจุดกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อหลายร้อยหลายพันปีก่อนทราบได้จากการขุดค้นพบด้วยความบังเอิญของนักสำรวจเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่มาพร้อมกับข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างคลิปนี้อับดุลไฮทูบได้รวบรวมเอา7อาหารโบราณที่นอกจากจะไม่สูญสลายไปตามกาลเวลาแล้วยังมาพร้อมกับข้อเท็จจริงอันน่าทึ่งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่น่าสนใจของคนในสมัยก่อนอีกด้วยไปติดตามกันครับ 1. เนยของชาวไอริชก้อนไขมันสีเหลืองที่ถูกห่อไว้อย่างดีถูกพบที่บนบริเวณหนองน้ำแห่งหนึ่งของประเทศไอร์แลนด์ที่ซึ่งมีการค้นพบวัตถุโบราณจำนวนมากพร้อมกันในบริเวณนี้จากการศึกษาพบว่าก้อนไขมันสีเหลืองดังกล่าวมีส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็คือนมและที่เหลือคือไขมันจากนมซึ่งนักวิจัยสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้ว่าก้อนไขมันที่พบก็คือเนยและจากการวิเคราะห์หาอายุด้วยเรดิโอคาร์บอนพบว่าอายุของเนยก้อนนี้มีอายุย้อนกลับไปได้ถึงยุคสำริดตอนต้นจนถึงยุคเหล็กหรือมีอายุมากกว่า 1,500 ถึง 3,000 ปีนั่นแสดงให้เห็นว่าชาวไอร์แลนด์ที่เคยมีชีวิตอยู่ในสมัยโบราณมีแหล่งอาหารมาจากนมเช่นเดียวกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันนอกจากนี้ยังเรียนรู้กระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากนมมานานแล้วซึ่งเนยเก่าแก่ที่ถูกค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีความกังวลถึงการเน่าเสียของอาหารที่มากเกินไปจนต้องหากรรมวิธีบางอย่างเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาอาหารให้นานขึ้น 2. น้ำผึ้งอียิปต์น้ำผึ้งของเหลวสีเหลืองอำพันรสชาติหอมหวานที่ผึ้งผลิตขึ้นมาจากการบินไปเก็บน้ำหวานจากเกสรดอกไม้มีสรรพคุณในเชิงประจักษ์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ใช้เป็นเครื่องสำอางประกอบอาหารทั้งคาวและหวานรวมถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและความตายในปี 1922 มีการขุดค้นพบขวดน้ำผึ้งที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกที่สุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนนักวรรณคดีคาดว่าน้ำผึ้งเก่าแก่นี้มีอายุประมาณ 2,400 ปีก่อนคริสตกาลและนักอียิปต์วิทยาเชื่อว่าน้ำผึ้งขวดนี้วางไว้ใกล้กับตุตันคาเมนก็เพื่อให้การเดินทางหลังความตายของพระองค์ไปสู่แดนสวรรค์ได้อย่างมีความสุขนอกจากนี้โดยหลักการแล้วหากเก็บรักษาได้อย่างถูกต้องน้ำผึ้งจะไม่มีวันหมดอายุเช่นเดียวกับน้ำผึ้งขวดนี้ที่เดินทางผ่านการเวลามาแล้วหลายพันปีก็คงไม่เน่าเสียเช่นกันอาจเป็นเพราะน้ำผึ้งมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อโรคในตัวเองหรือไม่ก็เป็นเพราะวิธีการเก็บรักษาที่ยอดเยี่ยมของชาวอียิปต์โบราณนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าน้ำผึ้งคือหนึ่งในเคล็ดลับความงามของพระนางคลีโอพัตราที่เรื่องลือกันว่างดงามเหนือผู้ใดยิ่งแสดงให้เห็นว่าน้ำผึ้งคือองค์ประกอบที่สำคัญของวัฒนธรรมระดับสูงของอียิปต์โบราณก่อนที่จะแพร่หลายสู่ยุคปัจจุบันที่พบเห็นการใช้ประโยชน์จากน้ำผึ้งได้โดยทั่วไปในหลากหลายอุตสาหกรรม 3. ขนมปังในจอร์แดนระหว่างที่นักวรรณคดีกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจอร์แดนบังเอิญค้นพบชิ้นส่วนของขนมปังอบที่ไหม้เกรียมมีอายุประมาณ 14,000 ปีซึ่งนับว่าเป็นขนมปังที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกจากการตรวจสอบของนักวรรณคดีพบว่าขนมปังที่ค้นพบมีความคล้ายคลึงกับขนมปังที่พบในบริเวณแหล่งโบราณคดียุคหินใหม่ของจักรวรรดิโรมันหลายแห่งทั้งในยุโรปและตุรกีที่นอกจากจะทำให้รู้ว่าขนมปังนี้เป็นที่นิยมชื่นชอบของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยังสะท้อนให้เห็นว่าก่อนที่จะมีการทำเกษตรกรรมเมื่อช่วง 12,000 ถึง 14,000 ปีก่อนนักล่าสัตว์ในดินแดนที่เป็นประเทศจอร์แดนในปัจจุบันเล็งเห็นถึงคุณค่าของธัญพืชแล้วว่าสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้การค้นพบนี้ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ช่วยให้นักวรรณคดีเข้าใจประวัติศาสตร์ของมนุษย์มากยิ่งขึ้นว่าพวกเขานั้นไม่เพียงแต่ล่าสัตว์เพื่อดำรงชีวิตเท่านั้นแต่ยังมีการทำขนมปังร่วมด้วยโดยการแปรรูปธัญพืชเช่นข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่และข้าวสาลีไอคอนที่เป็นข้าวสาลีสายพันธุ์ดั้งเดิมของข้าวสาลีทั้งหลายบนโลกมาผ่านขั้นตอนการบดและอบเพื่อขึ้นรูปเป็นขนมปังการค้นพบขนมปังเก่าแก่ที่สุดในโลกที่ประเทศจอร์แดนทำให้นักวรรณคดีจุดประกายความคิดแล้วตั้งสมมติฐานว่าการผลิตและบริโภคขนมปังนั้นอาจจะมีส่วนในการถือกำเนิดการทำเกษตรกรรมของมนุษย์ซึ่งการปฏิวัติทางเกษตรกรรมหรือการรู้จักเพาะปลูกได้เปลี่ยนแปลงมนุษยชาติไปตลอดกาล 4. น้ำปลาโบราณของชาวโรมันการุมหนึ่งในเครื่องปรุงอาหารยุคโบราณของชาวฟินิเซียที่ส่งผ่านมายังสมัยกรีกและโรมันเ
เป็นเครื่องปรุงที่ทำจากการหมักปลากับเกลือนานถึง3 เดือนจนได้เป็นของเหลวสีอัมพันธ์ซึ่งเดิมนักวรรณคดีต่างก็มีความเห็นตรงกันว่าการุมได้หายสาบสูญไปนานแล้วจนกระทั่งนักวรรณคดีชาวอิตาเลียนที่กำลังสำรวจเศษซากของเมืองปอมเปอีได้ค้นพบภาชนะดินเหนียวที่ถูกปิดผนึกอย่างดี6 ใบณบริเวณที่นักวรรณคดีเชื่อว่าเคยเป็นที่ตั้งของร้านค้าขายการุมในเมืองปอมเปอีก่อนที่จะเกิดการปะทุของภูเขาไฟวิสูเวียสในปีค.ศ. 79ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้นำการุมไปศึกษาร่วมกับสูตรการทำน้ำปลาที่เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 3ทำให้สามารถวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่ถูกพบในภาชนะที่ถูกฝังอยู่ใต้ความพังพินาศของเมืองปอมเปอีคือน้ำปลาที่ทำขึ้นด้วยวิทยาการทางอาหารในสมัยโรมันเมื่อ 2,000 ปีก่อนปัจจุบันการุมได้รับการพัฒนาปรับสูตรจนเป็นที่มาของฟลอเดอร์การุมน้ำปลาของชาวสเปนของเหลวสีอัมพันธ์บรรจุในขวดแก้วสุดหรูใช้สำหรับเพิ่มรสชาติอูมามิของอาหารในประเทศสเปน 5. เบียร์เมโสโปเตเมียเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและบริโภคกันอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะกับคนโบราณในภูมิภาคพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์หรือในลุ่มน้ำไนล์ตลอดจนไทกริสยูเฟรติสเช่นชาวซูเมเรียนเมโสโปเตเมียที่นิยมปลูกข้าวสาลีมีการขุดค้นพบเบียร์เมโสโปเตเมียโบราณและสูตรการทำที่โรงเตี้ยมในประเทศอิรักซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเบียร์ที่มีอายุตั้งแต่ 6,000 ปีก่อนคริสตกาลสันนิษฐานว่าดินแดนเมโสโปเตเมียหรือพื้นที่ของประเทศอิรักในปัจจุบันอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆที่เป็นผู้ให้กำเนิดการต้มเบียร์ในอดีตเพื่อแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรที่มีมากเกินไปจากประมวลกฎหมายฮัมมูราบีประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ขุดพบที่ประเทศอิรักเป็นกฎหมายที่ยึดหลักตาต่อตาฟันต่อฟันก็ได้มีการกล่าวถึงข้อกำหนดกฎหมายเกี่ยวกับการขายการผลิตและการบริโภคเบียร์โดยมีการกำหนดปริมาณของเบียร์ที่อนุญาตให้บริโภคได้ต่อวันซึ่งมีบทลงโทษที่รุนแรงจนถึงขั้นประหารชีวิตถ้าหากละเมิดฝ่าฝืนกฎหมายดังกล่าว 6. แฮมชิ้นนี้ได้รับการบันทึกว่าเป็นแฮมที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกมีอายุกว่า120 ปีถูกผลิตขึ้นในปี 1902 ที่โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์แห่งหนึ่งก่อนที่จะสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยจนกระทั่งถูกพบอีกครั้งใน2 ทศวรรษต่อมาว่าแฮมดังกล่าวอยู่กับเจ้าของโรงงานผลิตแฮมรายใหญ่แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเพชรแฮมคือคำที่ใช้เรียกแฮมที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกชิ้นนี้และใช้เป็นตัวอย่างเพื่อแสดงให้เห็นถึงกรรมวิธีการรมควันเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นวิธีการถนอมอาหารแบบหนึ่งโดยใช้ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ทำให้เนื้อสัตว์สุกเอาของเหลวออกจากเนื้อสัตว์และหมักด้วยเกลือซึ่งเนื้อสัตว์ที่ได้มาจากกรรมวิธีการถนอมอาหารด้วยการรมควันนั้นจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแห้งสุกและเก็บรักษาได้ยาวนานโดยไม่ต้องแช่เย็นในปัจจุบันแฮมอายุ120 ปีชิ้นนี้ถูกจัดเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ Isle of Wight County Smithfield โดยในเดือนกรกฎาคมของทุกปีจะมีการจัดงานวันเกิดให้กับแฮมชิ้นนี้เพื่อร่วมรำลึกถึงแฮมที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกไปด้วยกัน 7. คิดนี่ซุปธนาคารอาหารคาร์ดิฟองค์กรการกุศลที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ยากจนในสหราชอาณาจักรเผยแพร่ภาพและข้อความผ่านบัญชี X เป็นเรื่องราวของคิดนี่ซุปหรือซุปกระป๋องที่มีส่วนผสมของไตหรือเซี่ยงจี้อายุ50 ปีผลิตขึ้นตั้งแต่ปี 1975 ซึ่งทางธนาคารได้รับบริจาคมาเพื่อจัดสรรส่งต่อไปยังกลุ่มที่ขาดแคลนอาหารซึ่งแน่นอนว่าซุปกระป๋องนี้คงไม่สามารถนำไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ได้เพราะมันหมดอายุไปนานแล้วเพราะอาหารกระป๋องโดยทั่วไปนั้นสามารถเก็บรักษาได้นานที่สุดเพียง1 ปีนับจากวันที่ผลิตใน X ไม่ได้ระบุว่าธนาคารได้รับบริจาคอาหารกระป๋องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆคืออย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่าอุตสาหกรรมอาหารเมื่อ50 ปีที่แล้วมีความก้าวหน้าในด้านกระบวนการผลิตและควบคุมคุณภาพของอาหารได้ดีเยี่ยมไม่น้อยไปกว่าในปัจจุบัน